สำหรับคอเบียร์คงหูผึ่งเมื่อมีคนบอกว่าเบียร์มีประโยชน์ต่อร่างกายตั้ง12อย่างจากงานวิจัยแต่ถึงอย่างไรก็ควรดื่มพอประมาณแล้วเหตุใดฝรั่งจึงบอกว่าเบียร์ดีมีประโยชน์เหตุผลก็คือเบียร์มีสารต่างๆมากกว่า 1,000 ชนิดรวมทั้งวิตามินและเกลือแร่เช่นสังกะสีแมกนีเซียมเหล็กและแร่ธาตุจำเป็นซึ่งช่วยให้เส้นประสาทและกล้ามเนื้อแข็งแรงเหตุผลดีๆยังมีอีกมากมาย 1.ป้องกันโรคหัวใจจากการศึกษาของนักวิชาการพบว่าผู้ที่ดื่มเบียร์มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจน้อยกว่าผู้ที่ไม่ได้ดื่มเบียร์ 40-60% แต่ควรดื่มไม่เกินครึ่งลิตรต่อวัน 2.ช่วยลดความเสี่ยงโรคอัมพฤกษ์อัมพาตสารที่มีประโยชน์ในเบียร์สามารถช่วยป้องกันเส้นเลือดอุดตันจึงช่วยป้องกันโรคอัมพฤกษ์อัมพาต 3.ช่วยลดความดันโลหิตแพทย์ชาวฮอลแลนด์และจากมหาวิทยาลัยฮาวาร์ดค้นพบว่าการดื่มเบียร์ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้4ป้องกันเบาหวานผู้ที่ดื่มเบียร์มีจำนวนน้อยที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเหตุผลก็คือเบียร์ทำให้ร่างกายสามารถปรับฮอร์โมนอินซูลินให้ความทรงจำดีนักดื่มเบียร์จึงไม่ค่อยเป็นโรคอัลไซเมอร์5ช่วยให้กระดูกแข็งแรงเบียร์ให้ผลดีต่อกระดูกสามารถช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้แต่ได้ผลเฉพาะกับหนุ่มสาวเท่านั้น6ช่วยให้อายุยืนจากการศึกษามากกว่า50สำนักพบว่าผู้ที่ดื่มเบียร์วันละ 1-2 แก้วมักจะมีอายุที่ยืนยาวเนื่องจากเบียร์มีสารปกป้องหัวใจ7ป้องกันท้องร่วงโมเลกุลในเบียร์มีส่วนประกอบเหมือนกันกับกรดนมและน้ำส้มสายชูสารที่ว่านี้ขัดขวางเชื้อโรคในลำไส้ที่เป็นสาเหตุของท้องร่วงไม่ให้แพร่เชื้อจนท้องเสีย8ต้านความเครียดนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยมอนทรีอัลค้นพบว่าคนทำงานที่ได้ดื่มเบียร์บ้างเป็นครั้งคราวมีความเครียดน้อยกว่าผู้ที่ไม่ดื่มเบียร์9ป้องกันนิ่วในถุงน้ำดีและในไตนักวิชาการจากเมืองเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ค้นพบว่าการดื่มเบียร์วันละ1ขวดก็จะได้รับแมกนีเซียมซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไตได้ถึง 40% 10ป้องกันโรคนอนไม่หลับสารจากดอกหอบในเบียร์เปรียบเสมือนยานอนหลับจากธรรมชาติช่วยให้ประสาทผ่อนคลายดังนั้นการดื่มเบียร์1แก้วในตอนเย็นจึงเหมือนกับการกินยานอนหลับ11ช่วยต้านมะเร็งเบียร์มีสารโพลีฟีนอยด์ที่จะช่วยป้องกันมะเร็งโดยการดักจับอนุมูลอิสระตัวร้ายออกจากร่างกายสารโพลีฟีนอยด์หลักก็คือสารโทมอลซึ่งมีข้อดีคือช่วยยับยั้งโปรตีนที่ช่วยในการพัฒนาการของมะเร็ง12ช่วยให้ผิวสวยในเบียร์มีวิตามินสูงเช่นพันธาเทนิกแอซิดวิตามิน B3 และไนอาซินซึ่งจะช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์ผิวใหม่ช่วยสร้างคอลลาเจนและเม็ดสีผิวจึงเรียบเนียนและอ่อนนุ่ม